แล้วก็เริ่มเดินจากมหาสมุทรแปซิฟิกที่ซานตาโมนิกาแพหรือเพียนะครับเพีย นั่นแหละแล้วก็เริ่มเดินมาเรื่อยครั้งแรกที่พอจะเดินก็ไปปรึกษารุ่นที่ลองถามคนนู้นคนนี้ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่เพราะเขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้เขาคิดว่าพระนี่คงจะเพ้อเจ้อไปแล้วก็บอกพี่บันดี้ว่าถ้าไม่มีใครสนใจไม่มีใครช่วยเหลือยังไงก็เดินเพราะพระตั้งใจจะเดินเพราะฉะนั้นเนี่ยพอช่วงแรกมีปัญหาอุปสรรคก็เฉยๆคือก่อนเดินเนี่ยก็ศึกษาเส้นทางก่อนรูท66เนี่ยนอกจากมีคุณค่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วก็ยังเป็นเส้นทางที่ยาวที่สุดที่ข้ามทวีปเราเดินเพื่อสันติภาพนี้เราไม่ต้องทำอะไรมากมายนะเราแค่เดินส่งความจิตที่มีสันติภาพจิตที่มีเมตตาให้กับเขาก็ได้รับนะเพราะว่าจิตมันตรงกันจิตมีสันติจิตมีเมตตาตรงกันทุกคนเห็นความตั้งใจของเราแล้วก็ช่วยเต็มที่ทั้งชุมชนคนไทยชุมชนคนลาวชุมชนคนเมกันคนอินเดียแดงและคนทุกชาติเขาจะช่วยเหลือเราทุกอย่างเขาจะช่วยเหลือตั้งแต่ในเรื่องของการแนะนำเส้นทางทั้งในเรื่องของการถวายภัตตาหารถวายน้ำความรู้สึกแบบนี้กระแสแบบนี้ก็อยากจะให้ไปส่งจนถึงนิวยอร์กแล้วก็อยากจะให้ทุกคนในอเมริกันทุกคนในโลกนี้ก็มาเป็นกระแสแห่งสันติภาพร่วมกันในการที่จะสร้างโลกของเราให้มีความสงบสุขกันจริงๆใช่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสันติภาพเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้ก็ยังดีนะที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเสริมสันติภาพและทุกคนได้มาช่วยกันตรงจุดนี้ People can say what they want, but he's actually walking the walk, basically. The fact that he even bothered to do this through the United States, that means he cares about us too. Because he could keep it local and go to countries that he was familiar with or that he could communicate with better. But to even come to the United States, to me personally, I think that shows me that people from other cultures care about one another.